ต่อไปกลุ่มเสียงปลายลิ้นเพดานแข็งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสียงม้วนลิ้นนะคะค่ะโดยการนำปลายลิ้นไปแตะที่ฟันหน้านะคะและก็เปล่งเสียงออกมาแบบนี้นะคะนะคะแล้วก็จะออกเสียงจอจานชอช้างซอโซ่และเสียงพิเศษอีกหนึ่งเสียงนะคะมาฟังกันค่ะ滋吃吃嘶嘶日日